ปลุกใจให้มีพลังในการฝึกสติเพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์เจริญธรรมพุทธบริษัททั้งหลายการเจริญสติเป็นหนทางตรงที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ให้เราเพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์แต่ปัญหาของผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่คือรู้ว่าดีแต่ไม่มีกำลังใจพอที่จะทำหลายครั้งที่เราตั้งใจแล้วก็เผลอขี้เกียจท้อแท้หรือรู้สึกว่ายังไปไม่ถึงไหนวันนี้อยากชวนทุกท่านมาปลุกใจให้มีกำลังมีความเพียรมุ่งมั่นที่จะเจริญสติอย่างต่อเนื่อง 1. รู้คุณค่าแห่งสติ สตินั้นเปรียบเหมือนแสงไฟในความมืดถ้าไม่มีสติจิตก็ถูกความคิดความฟุ้งซ่านกิเลสตัณหาครอบงำตลอดเวลาลองสังเกตดูเวลาไม่มีสติเราจะเผลอหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายกังวลง่ายแต่เมื่อมีสติความทุกข์ก็ค่อยๆลดกำลังลงเหมือนแสงไฟที่ทำให้ความมืดสลายไปเพราะฉะนั้นให้เตือนใจตัวเองอยู่เสมอว่าทุกลมหายใจที่มีสติคือการเดินไปข้างหน้าสู่ความหลุดพ้น 2. มองเห็นโทษของความไม่มีสติ ถ้าเราปล่อยชีวิตไปตามความคิดจิตก็เหมือนเรือที่ไร้หางเสือถูกเคลื่อนตัณหาและกิเลสพัดไปไม่รู้จบผลคือชีวิตวนเวียนอยู่ในวัฏฏะแห่งความทุกข์ไม่มีทางออกเมื่อใดที่นึกท้อให้นึกถึงโทษของการปล่อยจิตไหลไปกับความคิดจะรู้เลยว่าหากไม่ฝึกสติชีวิตเราจะไม่ต่างจากการปล่อยให้ทุกข์ลากไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้น 3. ใช้ความตายเป็นแรงปลุกใจพึงระลึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้สั้นนักไม่มีใครรู้ว่าจะหมดลมหายใจเมื่อไรเวลาท้อให้เตือนตัวเองว่าโอกาสที่จะฝึกสติอาจเหลือไม่กี่วันไม่กี่เดือนหรืออาจไม่กี่ปีถ้าไม่ทำวันนี้แล้วเราจะมีวันไหนอีกการระลึกถึงความตายไม่ใช่เพื่อให้กลัวแต่เพื่อให้เห็นคุณค่าและความเร่งด่วนของการปฏิบัติเพราะทุกวินาทีชีวิตที่ผ่านไปกำลังไหลไปสู่ความตายโชคดีแค่ไหนแล้วที่วันนี้ยังมีชีวิตให้ปฏิบัติ 4. เริ่มเล็กๆแต่ทำต่อเนื่องหลายคนหมดแรงใจเพราะตั้งเป้าใหญ่เกินไปอยากได้ผลเร็วแต่การฝึกสติคือการฝึกใจที่ค่อยๆเปลี่ยนเหมือนการปลูกต้นไม้ต้องหมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยไม่ใช่หวังว่าพรุ่งนี้จะออกผลทันทีเริ่มจากการกำหนดสติในกิจวัตรประจำวันเช่นตอนตื่นนอนให้รู้สึกตัวตอนเดินให้รู้สึกที่เท้าตอนดื่มน้ำให้รู้สึกถึงการกลืนเมื่อเราทำได้บ่อยๆจะเกิดพลังใจว่าเราทำได้จากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มความต่อเนื่อง 5. ใช้แรงบันดาลใจจากครูบาอาจารย์ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระอรหันต์และครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็เป็นคนเช่นเราแต่ท่านอาศัยสติอาศัยความเพียรแล้วก็สามารถเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้จริงเราก็ทำได้เช่นเดียวกันหากเรามีศรัทธามีความเพียรอย่าดูถูกตนเอง 6. ยกตัวอย่างการปลุกใจมีตัวอย่างหนึ่งพระโสนโกลิวิสเถระเอตทัคคะในทางด้านผู้มีความเพียรมากท่านเคร่งครัดและเพียรพยายามอย่างมากปฏิบัติอย่างไม่ลดละเพราะท่านเห็นชัดว่าชีวิตนี้มีไว้เพื่อการหลุดพ้นท่านเดินจงกรมจนเท้าแตกรอยทางที่ท่านเดินเต็มไปด้วยเลือดแต่ในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพุทธศาสนาถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ต้องเห็นท่านเป็นแรงบันดาลใจได้หรือแม้แต่คนธรรมดาในยุคปัจจุบันหลายคนทำงานเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ยังหมั่นเจริญสติในชีวิตประจำวันผลคือใจเขามีความสงบเย็นอย่างแท้จริง 7. วิธีปลุกใจเวลาท้อ 1. ท่องไว้เสมอว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน 2. เตือนตัวเองว่าเรามีโอกาสปฏิบัติในฐานะมนุษย์เป็นโอกาสอันหาได้ยาก 3. ให้หาคำสอนครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือมาฟังบ่อยๆจะทำให้เรามีพลังมากขึ้น 4. เวลาขี้เกียจให้ถามตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อปล่อยให้กิเลสลากไปหรือเกิดมาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ 8. ปลุกกำลังศรัทธาและความเพียรจำไว้ว่าการเจริญสติไม่ใช่เพียงทำให้เราสงบแต่คือการเดินบนเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์โดยตรงทุกลมหายใจที่เรารู้สึกตัวคือการตัดกิเลสทีละน้อยทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวคือการเดินใกล้นิพพานขึ้นอีกก้าวหนึ่ง
ขอเป็นกำลังใจแก่ท่านทั้งหลายว่า อย่าท้อแท้ อย่าดูถูกตนเอง พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ใครก็ตามที่มีสติ มีความเพียร ก็สามารถถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ให้เราปลุกใจทุกเช้าเหมือนนักรบที่ออกศึก ศึกของเราคือ สู้กับความเผลอไผล สู้กับกิเลส ถ้าใจเรามีสติรู้สึกตัวอยู่กับกายได้บ่อยๆ ต่อเนื่อง แม้ทีละเล็กละน้อย สุดท้ายก็จะถึงวันที่จิตหลุดพ้นได้จริง ขอสรุปสั้นๆ ให้เป็นพลังใจว่า สติคือหนทางตรงที่สุด พลังใจคือเชื้อเพลิงสำคัญ และการไม่หยุดความเพียรคือกุญแจไปสู่ความพ้นทุกข์ ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ